หมอเจอคนไข้อยู่รายหนึ่งนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็แข็งแรงสบายดีค่ะแต่ว่ามาเจอกันด้วยเหตุผลของการที่คนไข้มีไตวายนะคะแล้วก็สาเหตุที่ไตวายเป็นจากการกินมะเฟืองค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับผู้ป่วยที่หมอเจอนะคะในเคสนี้ค่ะคนไข้เป็นคนปกติเลยนะคะเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก60 กว่าปีค่ะแข็งแรงสบายดีนะคะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโรคประจำตัวค่ะแล้วก็ตอนที่เจอกันนะคะก็รับรายงานด้วยว่าคนไข้มีอาการของการคลื่นไส้อาเจียนนะคะท้องเสียฟังเล่าอย่างนี้ก็ดูเหมือนเป็นเคสทั่วไปนะคะเป็นเคสท้องเสียเป็นเคสลำไส้อักเสบทั่วไปค่ะแต่ว่าพอไปดูผลเลือดนะคะปรากฏว่าเจาะเลือดมาค่ะวันแรกเลยก็คือมีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกตินะคะโดย BUN นะคะก็ขึ้นไปประมาณสัก70กว่านะคะแล้วก็ครีเอตินินประมาณ6ค่ะเจาะเลือดมาเกลือแร่อย่างอื่นยังอยู่ในเกณฑ์ปกติพอถามรายละเอียดคนไข้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนไข้ถึงมีไตวายอย่างนี้เรียกว่าไตวายนะคะก็คือมี BUN มีครีเอตินินที่สูงนะคะโดยคนไข้ก็เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนทั่วไปนะคะแข็งแรงสบายดีนะคะไม่มีโรคประจำตัวมาก่อนค่ะแต่มีนิดนึงก็คือไม่ได้ตรวจสุขภาพนะคะที่บอกแข็งแรงสบายดีนี่หมายถึงว่าเข้าใจว่าตัวเองแข็งแรงสบายดีก็คือไม่เคยเจ็บป่วยหนักนะคะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่คนไข้เข้าโรงพยาบาลค่ะแล้วก็หนักขนาดว่าไตวายเลยนะคะพอถามรายละเอียดอีกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไตวายนะคะก็เล่าให้ฟังค่ะว่าประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นสัปดาห์กว่าแล้วคนไข้ได้ของฝากมาค่ะเป็นมะเฟืองนะคะได้มาเป็นถุงเป็นแบบกิโลเลยนะคะทีนี้ปกติเวลาเราทานมะเฟืองอาจจะทานได้ในหลายลักษณะนะคะเช่นทานเป็นผลเลยหรือว่าที่เราเจอกันก็อาจจะไปใส่กับอาหารต่างๆเช่นใส่ในแหนมเนืองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ว่าในรายนี้ค่ะอันนี้คือเขาใช้มะเฟืองสดนะคะหลายผลถ้าหมอจะไม่ผิดนี่คือใช้ประมาณสัก30-40 ผลนะคะเพื่อที่จะมาคั้นน้ำนะคะเป็นน้ำมะเฟืองสดๆเลยนะคะจากตัวมะเฟืองที่ได้มาค่ะแล้วก็ดื่มทีนี้ในการดื่มอะค่ะก็ดื่มหลายคนนะคะคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวคนไข้เองค่ะก็ดื่มด้วยแต่ว่าตัวคนไข้อะค่ะดื่มทีนี่คือเป็นเหยือกเลยนะคะคนไข้เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ดื่มไปค่ะประมาณสักเป็นน่าจะครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยค่ะก็มีอาการนะคะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแล้วก็ท้องเสียค่ะอาการเป็นหนักมากนะคะไม่ไหวขนาดที่คนที่แข็งแรงสบายดีเนี่ยค่ะก็หมอคิดว่าชีวิตคนเราคงมีการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะแต่ว่าในกรณีคนไข้ที่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลจนอายุ60เนี่ยแปลว่าความรุนแรงเนี่ยมันต้องมากพอสมควรที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะไปโรงพยาบาลนะคะก็ไปโรงพยาบาลค่ะอันนี้ไปโรงพยาบาลที่อื่นนะคะใกล้ๆบ้านค่ะก็ไปนอนโรงพยาบาลนะคะแล้วก็คุณหมอให้น้ำเกลือนะคะให้การรักษาก็คือให้ยาแก้ปวดนะคะให้ยารักษาเรื่องท้องเสียอาการขึ้นไส้อาเจียนก็เริ่มดีขึ้นท้องเสียเริ่มดีขึ้นนะคะก็กลับบ้านไปสักประมาณวัน2 วันนะคะอาการยังไม่ดีขึ้นค่ะก็กลับมาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะกลับมาใหม่อีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือย้ายมารักษาที่โรงพยาบาลที่หมอดูแลนะคะพอมาเจอกันค่ะก็คือคนไข้ยังมีอาการของการขึ้นไส้อาเจียนอยู่นะคะมีปวดท้องอยู่ถ่ายเหลวเนี่ยเริ่มลดลงและไม่มีไข้นะคะเจาะเลือดมาก็คือมีไตวายอันนี้พอไตวายเนี่ยที่หมอเคยเล่าบ่อยๆเวลาคนไข้มีไตวายมีค่าการทำงานของไตผิดปกติสิ่งแรกที่หมอจะต้องดูเลยก็คือว่าค่าเลือดเดิมเป็นยังไงนะคะหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีค่าเลือดเดิมในการเปรียบเทียบนะคะในคนที่เคยตรวจสุขภาพมาก่อนค่ะเช่น BUN เนี่ยค่อยๆสูงมาเรื่อยๆเช่นปีที่แล้ว BUN เท่านี้ครีเอตินเท่านี้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะรักษามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ค่ามันค่อยๆแย่ลงมากเรื่อยๆอันนี้เราก็จะเรียกตามระยะของไตเรื้อรังอันนี้โดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดมาจนถึงระยะท้ายๆแบบนี้นะคะคนไข้มีอาการขึ้นไส้อาเจียนหมออาจจะเข้าใจว่าอาการขึ้นไส้อาเจียนเนี้ยเป็นจากค่าของเสียที่ข้างเยอะและอาจจะมีความจำเป็นและต้องไปคุยกันเรื่องฟอกเลือดไต
ซึ่งถ้าเกิดคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังมาเรื่อยๆค่ะการฟอกเลือดไตก็ในลักษณะเนี่ยก็บอกได้ค่อนข้างจะแน่นอนนะคะว่ามีโอกาสที่จะต้องฟอกตลอดเนี่ยสูงมากนะคะแต่ในกรณีนี้ค่ะคนไข้ไม่เคยมีประวัติมาก่อนนะคะตัวช่วยของหมอก็คือต้องไปถามนะคะว่าเคยตรวจสุขภาพร่างกายมาก่อนไหมก็ตรวจเกี่ยวกับค่าการทำงานของไตนะคะโดย BUN ครีตินีนคนไข้จะเข้าใจกันบ่อยมากๆนะคะว่าเวลาหมอบอกว่าตรวจสุขภาพร่างกายนะคะก็บอกว่าเคยตรวจแล้วพอถามตรวจอะไรคนไข้ก็บอกแค่ตรวจเลือดนะคะในความบอกแค่ตรวจเลือดนี่ไม่พอนะคะเราจะต้องรู้รายละเอียดของเรานะคะผลเลือดที่จะดูค่าการทำงานของไตคือ BUN กับครีตินีนนะคะแล้วก็ต้องตรวจปัสสาวะนะคะว่าเป็นยังไงค่ะในรายนี้นะคะคนไข้ไม่เคยตรวจมาก่อนเลยนะคะพอย้อนกลับมาในมุมที่พอเราเจอคนไข้แบบนี้ดังนั้นสิ่งที่หมออาจจะต้องทำต่อเพื่อจะดูว่าคนไข้เป็นไตเรื้อรังหรือเป็นไตเฉียบพลันก็คือแยกได้พอจะแยกได้จากตัวอัลตราซาวด์นะคะปรากฏว่าหมออัลตราซาวด์ไปลักษณะอัลตราซาวด์ค่ะอยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะก็คือคนไข้ไตไม่เล็กแล้วก็เนื้อไตค่ะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะปกติก็เลยมีความเป็นไปได้นะคะว่าในกรณีนี้ค่ะคนไข้อาจจะเป็นไตเฉียบพลันเลยนะคะหมอก็เริ่มรักษาโดยการที่ยังมีอาการขึ้นไส้อาเจียนอยู่นะคะทานยังได้น้อยอยู่หมอก็ให้น้ำเกลือค่ะแต่ว่าเริ่มให้ปริมาณที่อาจจะมากหน่อยนะคะแล้วก็ดูการตอบสนองพออีกวันนึงไปตรวจคนไข้ค่ะอาการก็เริ่มดีขึ้นนะคะก็เริ่มมีขึ้นไส้อาเจียนน้อยลงปวดท้องน้อยลงนะคะแต่ค่าไตก็ยังไม่ลงนะคะอาจจะมีสูงขึ้นอีกหน่อยๆด้วยเช่น70ก็ขึ้นประมาณสัก75ประมาณนี้นะคะคือโดยแนวโน้มเนี่ยขึ้นหน่อยๆแต่คนไข้อาการดีเกลือแร่ปกติดีแล้วก็เริ่มมีปัสสาวะออกโอเคก็ยังไม่ให้กลับบ้านนะคะก็ให้น้ำเกลือต่อนะคะดูอาการต่อวันที่2วันที่3วันที่4ก็ไปตรวจแบบนี้นะคะก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มทานอาหารได้มากขึ้นขึ้นไส้อาเจียนน้อยลงปวดท้องก็แทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะน่าจะประมาณวันที่4หรือวันที่5เนี่ยค่ะค่าการทำงานของไตของคนไข้เริ่มดีขึ้นนะคะลดลง BUN คีนีลดลงเกลือแร่ปกติอาการดีขึ้นชัดเจนค่ะตรวจต่อไปอีกสัก 2-3 วันค่าไตก็ค่อยๆลดลงมาตามลำดับนะคะลดมาเรื่อยๆจนค่าไตเริ่มดีขึ้นจาก BUN ประมาณสัก70ครีตินิน6ค่ะก็เหลือประมาณสัก30ถึง40นะคะกับ3นะคะประมาณนี้ทุกอย่างดีขึ้นหมดหมอก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยพอสมควรแล้วก็จากเหตุการณ์ทั้งหมดหมอก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของไตเฉียบพลันนะคะโดยการโดยรวมดีขึ้นหมอก็เลยให้คนไข้กลับบ้านนะคะแต่ว่าน่าเสียดายคนไข้ไม่สะดวกมาตรวจด้วยกันต่อนะคะก็กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะแต่ว่าหมอก็แนะนำเพิ่มเติมไปว่าถ้าเกิดไม่ดีขึ้นอาจจะค่อยมาดูอีกทีนึงแต่ว่าโดยรวมโดยแนวโน้มจากการที่ให้น้ำเกลือในระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วค่าการทำงานของไตเริ่มดีขึ้นภายในเวลาสักประมาณสัปดาห์หนึ่งก็ถือว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นไตเฉียบพลันแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะหายขาดได้นะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากเคสนี้นะคะก็คือข้อแรกค่ะการตรวจสุขภาพยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะพอเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆนะคะอย่างเช่นคนไข้ท่านนี้ค่ะก็อายุ60 ปีใช่ไหมคะไม่ได้ตรวจสุขภาพมาเลยเป็นเวลานานนะคะการที่ไม่ได้ตรวจสุขภาพเลยเป็นเวลานานหมอยังคิดว่าในเคสเนี้ยค่ะคำตอบจะอยู่ตรงหลังที่ว่าการให้น้ำเกลือแล้วสามารถที่จะค่าไตดีขึ้นมาได้แบบภายในเวลาแค่สัปดาห์หนึ่งนะคะแล้วก็อัลตราซาวน์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปกติดังนั้นในเคสเนี้ยน่าจะเป็นคนไข้ที่ไตปกตินะคะแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าไตปกติก่อนหน้านี้การตรวจสุขภาพร่างกายก่อนหน้านี้ก็ยังสำคัญนะคะเช่นก่อนหน้านี้นะคะเคยตรวจมาแล้วว่าค่าไตปกติตรวจทุกปีปกติแล้วพอเกิดเรื่องเนี่ยอันนี้หมอก็จะค่อนข้างบอกได้ชัดเจนเลยว่าอย่างเงี้ยเป็นไตเฉียบพลันเดี๋ยวรักษาไปก่อนมีโอกาสที่จะหายขาดค่อนข้างจะมากอย่างเงี้ยค่ะกับการที่หมอจะต้องมาบอกคนไข้ว่ามีความเป็นไปได้2 อย่างนะคะว่าท่านอาจจะเป็นไตเรื้อรังก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นไตเฉียบพลันก็ได้ก็ลองรักษาก่อนแล้วก็ลองลุ้นดูนะคะในความสัก1 สัปดาห์ที่แตกต่างกันก็ยังมีความลุ้นอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีโอกาสนั้นดังนั้นในความเครียดในความกังวลก็จะค่อนข้างมากทีเดียวนะคะข้อต่อไปก็คือการเรียนรู้จากการที่อาหารบางอย่างนะคะอาหารมะเฟืองเนี่ยดูเหมือนเป็นอาหารทั่วๆไปนะคะมะเฟืองเป็น
เป็นเขาเรียกเป็นผลไม้นะคะที่เจอได้ทั่วไปนะคะบางคนก็ยังเข้าใจว่าอ๋อมีสรรพคุณเยอะนะคะก็มีประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะอย่างนี้นะคะก็ทานเยอะๆเลยแล้วกันก็จะได้ช่วยบำรุงตรงนู้นตรงนี้นะคะหมอก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าอันนี้เป็นเคสจริงนะคะที่หมอเจอจริงๆนะคะเป็นเคสที่ไม่ได้เจอบ่อยนะคะแทบจะไม่ได้เจอทุกปีนะคะนานๆเจอเคสหนึ่งในส่วนตัวของหมอเองเนี่ยเจอแค่เคสเดียวเท่านั้นนะคะดังนั้นโอกาสที่ว่าทานมะเฟืองเราจะแบบในคนทั่วไปนะคะเราจะแบบเกิดเรื่องเลยเนี่ยไม่เยอะนะคะแต่ว่าจะเยอะด้วยในลักษณะบางประการก็คือจากในเคสที่หมอเล่าให้ฟังก็คือใช้วิธีที่คั้นสดๆนะคะดังนั้นการที่ได้สารในมะเฟืองจะมีสารตัวนึงคือสารออกซาเลตนะคะซึ่งจะไปอุดท่อไตในกรณีที่ทานสดๆเนี่ยทานสดๆหรือว่าคั้นสดๆเนี่ยก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดเราทานสดๆแค่ผลเดียวค่ะสารออกซาเลตก็จะได้ปริมาณหนึ่งใช่ไหมคะแต่ในเคสนี้ค่ะผู้ป่วยรายนี้นะคะคั้นน้ำแล้วก็ทานดังนั้นปริมาณความเข้มข้นของสารออกซาเลตในมะเฟืองค่ะก็จะเยอะมากๆนะคะอันนี้เป็นวิธีการทานที่ขออนุญาตบอกว่าไม่ควรจะทำอย่างนี้นะคะส่วนในการทานมะเฟืองควรจะทานแบบไหนแล้วคนไข้ไตควรจะทานเท่าไหร่นะคะอันนี้หมอเคยเล่าให้ฟังในวิดีโอแล้วนะคะสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้นะคะก็บอกนิดนึงสำหรับคนไข้ไตทุกระยะนะคะบอกไปเลยว่าถ้าเกิดเลี่ยงได้ท่านควรจะเลี่ยงนะคะตั้งแต่ไตระยะแรกๆนะคะรวมทั้งผู้ป่วยไตที่ได้รับการฟอกเลือดไตแล้วหรือล้างทางช่องท้องนะคะมะเฟืองควรเลี่ยงทั้งหมดนะคะคนทั่วไปทานได้แต่ควรทานแบบไหนไปดูเพิ่มเติมได้นะคะและสำหรับท่านที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะทั้งคนทั่วไปแล้วก็ในกลุ่มคนไข้นะคะหมอได้จะทำเพลย์ลิสต์แยกตามประโยชน์แล้วก็แยกตามหมวดหมู่ของผู้ป่วยแต่ละแบบนะคะเอาไว้ค่ะอันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะแล้ววันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ